สวัสดีครับผมนิยมนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่วัดผาตากเสื้อจังหวัดหนองคายนะครับก็พาพวกเรามาเยี่ยมชมตรงสกายวอล์กที่เป็นถ้ำพระหนึ่งในไฮไลท์ของจังหวัดหนองคายนะครับวันนี้ผมมาถึงเป็นวันที่26กุมภาพันธ์2563ณตอนนี้เวลาก็ประมาณ 11:30 นาทีผมกำลังเดินขึ้นสู่ตรงสกายวอล์กนะครับที่เป็นที่นักท่องเที่ยวที่มาถ่ายทำแล้วก็มองเห็นฝั่งประเทศลาวสปป.ลาวนะครับโดยมีแม่น้ำโขงกั้นกลางตอนนี้กำลังเดินขึ้นมาชั้นบนอยู่นะครับสำหรับวันนี้ที่มาถึงก็เป็นวันพุธนะครับนักท่องเที่ยวเองก็ไม่เยอะมากเท่าที่ควรแต่ว่าเราจะได้เก็บบรรยากาศในเรื่องของวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากๆเลยนะครับตรงนี้ด้านบนนี้ก็มีให้สักการะไหว้พระนะครับทางด้านในก่อนขึ้นมาด้านล่างจะมีพระพุทธรูปอยู่นะครับนี่เป็นตรงฝั่งประเทศลาวนะครับเป็นอุทยานทะเลหมอกที่วัดผาตากเสื้อเนี่ยครับสวยงามมากเลยทีเดียวที่เราเห็นอยู่ด้านล่างนั้นก็คือแม่น้ำโขงตอนนี้น้ำอาจจะแห้งแล้งหน่อยนะครับเพราะใกล้สู่ช่วงฤดูร้อนนะครับจะเห็นสันทรายเลยฝั่งโน้นเลยก็เป็นประเทศลาวด้านที่เราเห็นอยู่นี้เป็นสกายวอล์กนี่ครับถ่ายรูปกันอยู่นี่เป็นนักท่องเที่ยวนะครับเป็นทางโซนยุโรปที่มาวัดผาตากเสื้อนะครับอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนี่ครับเป็นโครงการก่อสร้างกิจกรรมพัฒนาพื้นที่ผาตากเสื้อให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเพื่อเชื่อมโยงเส้นทางนะครับการท่องเที่ยวระหว่างหนองคายจังหวัดเลยแล้วก็บึงกาฬนี่เป็นสกายวอล์กเข้ามาก็ให้เปลี่ยนรองเท้านะครับเดี๋ยวผมจะพาพวกเราขึ้นไปดูมีฝรั่งด้วยนะครับผม เดี๋ยวพาพวกเราเข้ามาเยี่ยมชมป๋าทางนี้เป็นอะไรครับป๋าโก้เป็นสกายวอล์กที่มาเก็บวิวด้านบนสุดเนาะครับผมนักท่องเที่ยวจะเยอะไหมป๋าตรงนี้ช่วงเสาร์อาทิตย์รถติดนะครับอันนี้เป็นป๋าโก้นะครับโชเฟอร์ที่รับผมมาท่องเที่ยวที่นี่พอเสร็จจากนี้เราก็จะไปที่วัดป่าภูก้อนครับวัดป่าภูก้อนนะครับซึ่งตรงวัดที่นี่ต่างห่างจากวัดภูก้อนกี่กิโลได้ครับประมาณ30ป๋ามาทางนี้นี่เป็นสกายวอล์กก็คือเป็นกระจกนะครับถ้ากลางคืนจะสวยงามกว่านี้ไหม
สวยงาม สวยงามเนาะโอ้อันนี้มีหมอกสวยงามมากเลย ทางโน้นเลยคือเป็นจังหวัดอะไรของประเทศลาว เมืองสังทองของอำเภอสังทอง อำเภอสังทองของเขานะครับ นู่นนะอันนี้เป็นสังคมอยู่ สังคม นู่นสังทองเขา โอ้สวยงามมากเลยเป็นทะเลหมอกนะถ้าเป็นช่วงฤดูหนาวช่วงพฤศจิกธันวาน่าจะ ทะเลหมอกเลย เป็นทะเลหมอกเลยนะครับ ที่นี่ก็ส่วนมากนักท่องเที่ยวก็จะมาเก็บบรรยากาศการถ่ายรูปที่นี่เนาะสวยงามมากทีเดียวป๋าถ้าปกติแม่น้ำโขงถ้าเยอะนี่เราก็จะมองไม่เห็นสันทรายตรงนี้เลยเนาะ ไม่เห็นครับ ไม่เห็นเลยเนาะ ครับ ห่างจากตัวจังหวัดหนองคายประมาณประมาณกี่กิโลได้ครับป๋าดูนะ 95 กิโล ประมาณ95 กิโลเนาะ ก็100 กิโลมันถึงสังคมพอดี ครับ ก็นำมาฝากเนาะอาจจะช่วงที่เรามาปิดช่วงเที่ยงนะครับ วัดผาตากเสื้อผู้คนก็ดูจะน้อยไปนิดนึงเนาะถ้าเป็นช่วงเย็นๆเนาะอากาศไม่ร้อนก็น่าจะเยอะ เสาร์อาทิตย์รถคนเยอะครับ เสาร์อาทิตย์คนเยอะนะครับ หลายร้อยคน หลายร้อยคนทีเดียว ก็เก็บมาฝากพวกเราสำหรับบรรยากาศตรงนี้นะครับ วัดผาตากเสื้อ ตรงอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะครับ จากสกายวอล์กเสร็จแล้วนะครับทีนี้เราก็จะเดินขึ้นไปกราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุด้านบนนะครับ จะเป็นทางขึ้นไปประมาณเกือบ100 เมตรนะครับป่าด้านบนนี้ใช่ไหมครับ ที่บรรจุพอลมสารีริกธาตุนะ ตรงนี้นะไป อาจารย์นุกรหันหน้ามาหน่อยพลิกหน่อย สวยงามมากเลยเนาะบรรยากาศธรรมชาติดีนะครับ อยู่ท่ามกลางป่าเขา ส่วนซ้ายมือนั้นกำลังสร้างอยู่นะครับบูรณาการอยู่เนาะ ครับผมคุณตอนนี้ ใกล้จะเสร็จได้ยังป่าทำเป็น ประมาณ75%แต่ถึงครับที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ครับ มากราบไหว้ด้านในนะครับ ส่วนด้านนอกนี้ก่อนที่จะเข้าไปก็มีทำบุญถวายสังฆทานนะครับธูปเทียน โอเค พวงมาลัยดอกไม้นะครับ เดี๋ยวจะพาพวกเราเข้าไป ตามสบายโอเค ฝั่งซ้ายที่เห็นอยู่ก็กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ ที่บรรจุเรื่องสารีริกธาตุ ด้านในนี่ก็จะเป็นมีพระประธานให้เราได้กราบไหว้กันนะครับ ก็มีถวายสังฆทาน ก็เดี๋ยวผมเองก็จะขออนุญาตกราบไหว้นะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลที่นี่ด้านบนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หลังจากชมสกายวอล์กเสร็จผู้คนก็จะเดินเข้ามากราบไหว้สักการะบูชาพระพุทธรูปด้านบนนี้นะครับร่มเย็นทีเดียวนะครับเข้ามาที่นี่ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวที่นี่นะครับ